สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตุจะพาทุกคนนะคะไปกินบุฟเฟ่ทะเลเผาที่หาดเจ้าหลาวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงลานอุ้ยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่าข้างในมีอะไรน่าทานบ้างนะคะค่ะในนี้นะคะก็จะมีกุ้งแม่น้ำนะคะ มีแมงดา มีหอยแมลงภู่นะคะ มีปูม้า มีแซลมอน มีหอยหวานนะคะ แล้วก็มีอาหารทะเลให้เลือกทานอีกตั้งหลายอย่างเลยนะคะ ก็จะมีกุ้งแม่น้ำสดนะคะอยู่ข้างในนะคะเป็นกุ้งแม่น้ำเป็นๆเลยนะคะเราสามารถเลือกเอาไปน็อกนะคะแล้วก็เอาไปย่างได้นะคะราคาจะอยู่ที่หัวละ399 บาทค่ะเด็กจะอยู่ที่ราคา199 บาทนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของหมูกระทะนะคะราคา399 บาทนี่คือมีทั้งเตาบุฟเฟ่ทะเลเผานะคะแล้วก็รวมในเตาหมูกระทะด้วยค่ะแล้วก็จะมีขนมหวานนะคะมีผลไม้ส่วนตรงนั้นจะเป็นหม้อนึ่งนะคะเราสามารถเอาปูมานึ่งได้นะคะนึ่งฟรีนะคะ